ท่ามกลางแสงแดดจ้าของทะเลแคริบเบียนบนแผ่นดินคิวบาที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกกลับมีเมืองเล็กๆของอเมริกาซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงลวดหนามที่นี่ร้านแมคโดนัลด์ตั้งอยู่ห่างจากคุกความมั่นคงสูงสุดเพียงไม่กี่ไมล์และนกทะเลหายากบินวนเวียนอยู่เหนือทุ่งระเบิดนับหมื่นลูกนี่คือนาเวลสเตชันกัวตานาโมเบย์หรือ GTMO ฐานทัพเรือสหรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในต่างแดนซึ่งตั้งตระหง่านอยู่อย่างท้าทายในประเทศที่สหรัฐนั้นไม่มีแม้กระทั่งความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยเรื่องราวของกัวตานาโมเต็มไปด้วยความย้อนแย้งระดับโลกที่ซ้อนทับกันมานานกว่าศตวรรษทั้งสัญญาเช่าที่เจ้าของที่ดินฉีกทิ้งไม่ได้และวิกฤตการณ์ตัดน้ำประปาที่นำไปสู่การสร้างโรงงานผลิตน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวมไปถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ที่นี่กลับกลายเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สมบูรณ์ที่สุดโดยบังเอิญวันนี้เราจะพาทุกคนก้าวข้ามเส้นแบ่งเขตแดนเพื่อถอดรหัสสถานที่ที่เป็นทั้งนรกและสวรรค์ในเวลาเดียวกันกับกัวตานาโมพื้นที่สหรัฐบนคิวบาสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับความซับซ้อนทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากกระดาษเพียงแผ่นเดียวย้อนกลับไปหลังสงครามสเปนอเมริกาในปี 1898 สหรัฐได้วางเงื่อนไขที่เหมือนมัดมือชกคิวบาผ่านบทบัญญัติแพทเงื่อนไขนั้นง่ายแต่เอารัดเอาเปรียบหากคิวบาต้องการเอกราชคิวบาต้องยอมขายหรือให้เช่าที่ดินเพื่อทำสถานีถ่านหินและฐานทัพเรือให้กับสหรัฐซึ่งนำมาสู่สนธิสัญญาปี 1903 ที่สร้างสถานะทางกฎหมายที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกนั่นคือคิวบายังคงมีอำนาจอธิปไตยสุดท้ายแต่สหรัฐกลับมีอำนาจศาลและการควบคุมอย่างสมบูรณ์เปรียบเสมือนคิวบาเป็นเจ้าของบ้านที่มีโฉนดแต่สหรัฐเป็นผู้ถือลูกกุญแจทุกดอกและเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ตัดสินว่าจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ความเจ็บปวดนี้ถูกตอกย้ำด้วยเช็คค่าเช่ารายปีมูลค่าเพียง $4,085 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งหลังจากฟิเดลคาสโตรก้าวขึ้นสู่อำนาจและทำการปฏิวัติคิวบาในปี 1959 รัฐบาลของเขาประกาศจุดยืนแข็งกร้าวด้วยการปฏิเสธที่จะนำเช็คเหล่านี้ไปขึ้นเงินมีเรื่องเล่ากันว่าเช็คเหล่านี้ถูกเก็บกองไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานสักแห่งในกรุงฮาวานาเป็นเวลานานหลายทศวรรษเพื่อเป็นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่ต้องการเงินของคุณแต่เราต้องการดินแดนของเราคืนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ดุเดือดที่สุดแต่คนรู้น้อยที่สุดคือวิกฤตการณ์น้ำในปี 1964 เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสหรัฐจับกุมชาวประมงคิวบา 4 คนโดยอ้างว่ารุกล้ำน่านน้ำสร้างความโกรธแค้นให้กับฟิเดลคาสโตรเป็นอย่างมากเขาตอบโต้ด้วยวิธีการที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นคือการสั่งตัดท่อส่งน้ำจืดจากแม่น้ำยาเตรัสซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงฐานทัพคาสโตรต้องการส่งสารว่าฐานทัพของคุณตั้งอยู่บนแผ่นดินของผมและผมสามารถบีบให้คุณแห้งตายเมื่อไหร่ก็ได้ทันทีที่น้ำถูกตัดสหรัฐตกอยู่ในภาวะวิกฤตต้องขนส่งน้ำจืดทางเรือมาจากจาเมกาอย่างเร่งด่วนแต่แทนที่สหรัฐจะยอมจำนนประธานาธิบดีสหรัฐกลับสั่งการให้ฐานทัพต้องพึ่งพาตนเองให้ได้โดยเร็วที่สุดเหตุการณ์นี้สร้างวีรกรรมในมุมมองของสหรัฐเมื่อพลเรือจัตวาจอห์นบัคเคลลี่ผู้บัญชาการฐานทัพตัดสินใจสั่งให้ทหารขุดท่อส่งน้ำขึ้นมาตัดขาดและปิดผนึกมันอย่างถาวรเพื่อยุติข้อคอรหาที่คิวบาอ้างว่าสหรัฐแอบขโมยน้ำจากนั้นสหรัฐก็ได้ทุ่มงบประมาณสร้างโรงกลั่นน้ำทะเลซึ่งประกอบด้วยหน่วยกลั่นน้ำ3หน่วยโรงกลั่นแห่งนี้ถูกออกแบบให้เป็นโรงงาน2วัตถุประสงค์กล่าวคือสามารถผลิตทั้งน้ำจืดและพลังงานไฟฟ้าควบคู่กันไปโดยใช้ไอ้น้ำจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนระบบการกลั่น
การออกแบบเช่นนี้ทำให้ฐานทัพสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างครบวงจรทั้งด้านทรัพยากรและพลังงานซึ่งโรงงานนี้มีกำลังการผลิตตามแผนที่ 2.25 ล้านแกลลอนต่อวันซึ่งตลอดระยะเวลา 6 ปี 1965 ถึง 1970 โรงกลั่นแห่งนี้ผลิตน้ำจืดได้โดยเฉลี่ย 1.99 ล้านแกลลอนต่อวันซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงความพยายามของสหรัฐในการประกาศเจตจำนงที่จะคงอยู่ในฐานทัพแห่งนี้ในระยะยาวผลกระทบอีกด้านที่ตามมาคือชะตากรรมของแรงงานเพื่อตัดขาดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจสหรัฐได้ไล่คนงานชาวคิวบาหลายร้อยคนออกและนำเข้าแรงงานชาวจาเมกาเกือบ 500 คนมาทดแทนภายใต้เหตุผลด้านความมั่นคงและค่าจ้างที่ต่ำนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้กัวตานาโมกลายสภาพเป็นเกาะที่โดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ตัดขาดจากสังคมรอบข้างโดยสิ้นเชิงความตึงเครียดไม่ได้จบแค่เรื่องน้ำแต่มันก่อให้เกิดภูมิทัศน์ที่น่าสะพรึงกลัวฝั่งคิวบาได้ปลูกแนวต้นกระบองเพชรสายพันธุ์โอพันเทียเป็นแนวยาวกว่า 8 ไมล์หรือประมาณ 13 กิโลเมตรล้อมรอบฐานทัพจนได้รับฉายาว่าม่านกระบองเพชรเป้าหมายคือเพื่อป้องกันไม่ให้พลเมืองคิวบาหลบหนีเข้าไปในเขตฐานทัพในขณะที่ฝั่งสหรัฐและคิวบาต่างก็วางทุ่นระเบิดรวมกันกว่า 55,000 ลูกรอบแนวปริมณฑลทำให้พื้นที่รอยต่อนี้กลายเป็นหนึ่งในพรมแดนที่อันตรายและตึงเครียดที่สุดในโลกยุคสงครามเย็นเมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 หลังเหตุการณ์วินาศกรรมนายวันตอนนี้บทบาทของกัวตานาโมเปลี่ยนจากฐานทัพเรือไปสู่สิ่งที่โลกเรียกว่าหลุมดำทางกฎหมายรัฐบาลประธานาธิบดีบุชเลือกใช้สถานที่นี้เพราะสถานะกึ่งอาณานิคมนั้นทำให้มันอยู่นอกเขตอำนาจศาลพลเรือนของสหรัฐเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายระหว่างประเทศอย่างอนุสัญญาเจนีวาที่คุ้มครองเฉลยศึกสหรัฐได้บัญญัติคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาคือ enemy combatants ที่ก็ยังไม่มีคำแปลเป็นไทยครับแต่ว่าใช้เรียกนักโทษที่ไม่ใช่ทั้งนักโทษทางการเมืองและไม่ใช่เฉลยศึกไม่ใช่อาชญากรทั่วไปซึ่งทำให้ผู้ถูกคุมขังนั้นไม่มีสิทธิ์เหมือนเฉลยศึกทั่วไปนำไปสู่การกักขังโดยไม่มีกำหนดและการใช้เทคนิคการสอบสวนที่รุนแรงแม้ในปี 2008 ศาลฎีกาสหรัฐจะมีคำตัดสินประวัติศาสตร์ในคดีบูเมเดียนต่อบุชโดยระบุว่าผู้ถูกคุมขังมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญในการยื่นคำร้อง habeas corpus เพื่อท้าทายความชอบธรรมในการกักขังโดยศาลย้ำว่าฝ่ายการเมืองไม่สามารถเปิดหรือปิดรัฐธรรมนูญได้ตามอำเภอใจซึ่งคำร้อง habeas corpus นี้เป็นหลักการที่เป็นหนึ่งในสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่เก่าแก่และสำคัญซึ่งป้องกันไม่ให้รัฐหรือเจ้าหน้าที่อุ้มหรือจับขังใครตามอำเภอใจพูดง่ายๆคือมันคือกุญแจทางกฎหมายที่ใช้ไขประตูคุกเพื่อลากตัวผู้ถูกคุมขังมาชี้แจงว่าคุณมีสิทธิ์อะไรไปขังเขาถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องปล่อยตัวไปหลังจากนั้นผู้พิพากษาชั้นต้นเริ่มตรวจสอบคุณภาพของหลักฐานที่รัฐบาลนำเสนออย่างเข้มงวดและตัดสินปล่อยตัวนักโทษหลายคนแต่แล้วในปี 2010 ศาลอุทธรณ์ในเขต DC ได้เข้าแทรกแซงโดยศาลอุทธรณ์ได้สั่งการให้ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางต้องยึดถือข้อสันนิษฐานที่เป็นคุณต่อรัฐบาลในการประเมินว่ารายงานข่าวกรองของสหรัฐน่าเชื่อถือโดยรัฐบาลให้เหตุผลว่าหลักฐานเหล่านั้นถูกรวบรวมภายใต้สภาพการสู้รบอันสับสนวุ่นวายซึ่งตอนนั้นผู้พิพากษาได้แสดงความไม่เห็นด้วยโดยระบุว่าการกำหนดให้ต้องยอมรับการสันนิษฐานเช่นนี้เข้าใกล้การชี้แนะว่าสิ่งที่รัฐบาลกล่าวจะต้องถือว่าเป็นความจริงอย่างเป็นอันตรายการเปลี่ยนแปลงนโยบายการตรวจสอบนี้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชะตากรรมของนักโทษสถิติชี้ให้เห็นว่าก่อนเดือนกรกฎาคมปี 2010 ผู้ถูกคุมขังชนะคดี habeas ถึง 56% แต่หลังจากศาลอุทธรณ์มีคำสั่งดังกล่าวอัตราการชนะคดีลดลงเหลือเพียง 8% ทนายความฝ่ายจำเลยกล่าวว่าการตัดสินของศาลอุทธรณ์ DC ทำให้คดี habeas ในกัวตานาโมกลายเป็นความสูญเปล่านอกจากนี้ศาลอุทธรณ์ยังกลับคำตัดสินหรือสั่งให้พิจารณาใหม่ในเกือบทุกคดีที่ศาลชั้นต้นนั้นเคยสั่งให้ปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังณเดือนมกราคมปี 2025 ก็ยังคงมีนักโทษเหลืออยู่ 15 คนที่ยังคงติดอยู่ในสภาวะสูญญากาศนี้ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่ายกักกันเพียงอย่างเดียวสูงถึง$540 ล้านสหรัฐต่อปีซึ่งสูงกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานฐานทัพเรือจริงที่ประมาณ$60 ล้านสหรัฐต่อปีและเมื่อพิจารณาจากจำนวนผู้ถูกคุมขังในขณะนั้นตัวเลขนี้เผยให้เห็นว่าค่าใช้จ่ายต่อผู้ถูกคุมขัง1คนต่อปีที่ GTMO นั้นสูงถึง$29 ล้านสหรัฐ
ท่ามกลางประวัติศาสตร์ที่มืดมนกลับมีแสงสว่างเล็กๆที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นการที่พื้นที่นี้ถูกปิดกั้นด้วยดงกระบองเพชรและทุ่นระเบิดทำให้มันรอดพ้นจากการพัฒนาเป็นรีสอร์ทหรือเขตอุตสาหกรรมจนในที่สุดพื้นที่กันชนที่มนุษย์ไม่กล้าก้าวย่างเข้าไปนี้ก็ได้กลายเป็นแหล่งอนุรักษ์ทางนิเวศวิทยาโดยบังเอิญนักวิทยาศาสตร์พบว่าแนวปะการังในอ่าวกวนตานาโมมีความสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในแถบแคริบเบียนและป่าแห้งแล้งในเขตฐานทัพได้กลายเป็นบ้านที่ปลอดภัยของสัตว์เฉพาะถิ่นที่หาได้ยากเช่นคิวบันอีกัวน่าและงูโบอาคิวบาซึ่งตามกฎหมายกองทัพเรือสหรัฐนั้นมีพันธะที่ต้องอนุรักษ์พวกมันไว้ทำให้ทหารที่ถือปืนลาดตระเวนต้องกลายสภาพเป็นผู้พิทักษ์สัตว์ป่าไปด้วยสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นจากความต้องการอำนาจและความมั่นคงกลับกลายเป็นพื้นที่ที่สะท้อนทั้งด้านที่มืดมิดที่สุดของการละเมิดสิทธิมนุษยชนและด้านที่งดงามที่สุดของการฟื้นตัวของธรรมชาติปัจจุบันมีข้อเสนอจากนักวิชาการให้เปลี่ยนกวนตานาโมจากสัญลักษณ์แห่งความขัดแย้งให้กลายเป็นอุทยานสันติภาพและศูนย์วิจัยทางทะเลระดับโลกเพื่อให้สหรัฐและคิวบาได้หันหน้าเข้าหากันผ่านความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อปกป้องโลกใบนี้แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่มนุษย์เราจะสามารถเปลี่ยนความขัดแย้งที่อย่างรากลึกกว่าศตวรรษให้กลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ในอนาคต